นตกประมาณครึ่งชั่วโมงได้ค่ะเบิงขาวจานพานเลยจ้าน้ำท่วมท่อระบายน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจักแห้งบ่แห้งท่วมเป็นที่เรียบร้อยวันนี้พี่น้องมันไหลมาห้อมกันนี่มองเดียวมันก็คือท่วมไปหอดทั้งไต่พูน